มาดูช็อตนี้ครับควายฝูงนี้ไม่รู้วิ่งหนีอะไรนะครับดูครับในน้ำครับโอ้จระเข้นั่นเองครับเพื่อนๆครับโดนไปตัวหนึ่งครับตอนนี้โดนกัดไปที่ปากครับเอายังไงครับตัวอื่นวิ่งหนีหมดแล้วครับโอ้ยดึงดูครับเพื่อนๆครับพยายามดึงขึ้นมาที่ฝั่งนะครับเนี่ยโอ้น่าสงสารมากเลยครับนี่ตัวอื่นก็ยืนดูเฉยๆนะครับไม่กล้าเข้าไปนะครับจะรอดไหมนี่น่าสงสารมากครับไม่รู้ว่ามันจะปล่อยไหมนี่ครับโดนกัดไปที่ปากด้วยครับโอ้โหน่าสงสารจริงๆครับ